พรรคบัวละพาถือเป็นพรรคกราฟและพรรคหอมกินได้ทั้งสุกและดิบที่เพิ่มความหอมรสชาติที่แซ่บได้นอกจากนั้นยังมีสารที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายได้ใครที่บ่มักกินต้องได้เฮียนกินเด้อหลายคนคงรู้แล้วว่าพรรคบัวละพาส่วนหลายใช้เป็นเครื่องหอมใช้เป็นยาบำรุงใช้แก้อาการวิงเวียนอาการเบื่ออาหารใช้ขับลมในกระเพาะลำไส้แก้เจ็บท้องและอาการซ้างของเด็กน้อยใบของพรรคบัวละพาเนาะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมสำหรับมารดาที่ให้นมบุตรช่วยรักษาอาการปวดหัวช่วยแก้วัดและขับเหงื่อด้วยการใช้ยอดใบอ่อนกับน้ำแล้วนำมาดื่มเป็นซาหรือกินเป็นพักสดช่วยบรรเทาอาการวิ้นหัวปวดห้างเนาะด้วยการนำใบมาคั้นเอาน้ำสดให้ได้ประมาณ1บวงแกงผสมกับน้ำอ้อย2บวงผสมกับน้ำอุ่นแล้วนำมาดื่มมื้อละ2ครั้งสามารถรักษาอาการเหือกอักเสบเป็นน้องโดยการนำเอาใบแห้งๆมาบดให้เป็นผงแล้วนำมาทาในบริเวณที่อักเสบนอกจากนั้นใบบัวละพายังสามารถใช้ขายุงไฮและแมงไม้ได้โดยการนำต้นใบหากมาต่ำรวมกันให้ละเอียดแล้วใส่เหล้าขาวเล็กน้อยคนให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟเนาะพอฮ้อนแล้วก็ปะไว้ให้อุ่นแล้วนำมาพอกที่เข้าปะไว้15นาทีวันละ2ครั้งอาการก็จะค่อยๆดีขึ้น